ในคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องมือที่ฟรีและก็ดีกว่าตัว Code Coworker กันดีกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายตั้งแต่การติดตั้งไปจนถึง use case ที่เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานกันจริงๆได้เลยนะครับผมโอเคก่อนมาเริ่มต้นเราไปทำความรู้จักเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับผม Introduction Anti-Gravity 2.0เมื่อไม่นานมานี้นะครับทางของ Google เนี่ยเพิ่งได้ปล่อยตัว Anti-Gravity เวอร์ชัน2.0 มาจริงๆมันก็มีเวอร์ชันก่อนหน้านี้ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดูกันได้ตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัว IDE เรียกง่ายๆมันก็จะเหมือนกับตัว VS Code เพื่อที่จะทำการเขียนโค้ดนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปติดตั้งกันดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ผมติดตั้งไว้ในเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเข้ามาที่ลิงก์ Anti-Gravity ก็จิ้มดาวน์โหลดไปมันก็จะเป็นไฟล์ exe ปกตินะครับก็เลือกตามแพลตฟอร์มที่ทุกคนใช้งานนะครับซึ่งถ้าใครอยากใช้เป็นตัว CLI ก็สามารถติดตั้งได้ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ IDE หรือว่า SDK ก็เหมือนกันเราไปใช้งานเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะครับผมขออนุญาตเปิดตัว Anti-Gravity ขึ้นมาก่อนหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งในเวอร์ชัน 1.0 เนี่ยเวลาเปิดมามันจะเป็นตัว Code Editor นะครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแชทกับ LLM เลยนะครับถ้าใครอยากใช้เป็นตัวคล้ายๆแบบ Coworker ก็ให้มาที่เมนู Conversation ตรงนี้นะครับแล้วก็กดบวกไปได้เลยปุ๊บมันก็จะเป็น New Conversation อันนี้ซึ่งตัวโมเดลนะครับเราสามารถเลือกใช้เป็นตัว Claude Sonnet หรือว่า Opus ได้นะครับตัวนี้หรือว่าจะใช้เป็นตัว Gemini 3.1 ก็ได้เหมือนกันซึ่งมันแตกต่างจากตัวคอร์สปกติยังไงนะครับหรือว่าตัว Gemini ปกติยังไงครับตัว Anti-Gravity นะครับมันสามารถที่จะเข้าไปจัดการไฟล์อ่านไฟล์บนเครื่องของเราได้เลยนะครับในส่วนที่เรามีการอนุญาตให้มันเข้าถึงได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้งาน use case อันแรกกันเลยดีกว่าซึ่งอันนี้นะครับในตัวคอร์ส Cowork ทำไม่ได้นะครับแบบ built-in นะก็คือการสร้างรูปภาพนั่นเองเนื่องจากว่าตัว Anti-Gravity เนี่ยมันใช้งานเป็นโมเดลของ Google Gemini เนาะมันก็จะมีตัว Nano Banana อยู่ในตัวซึ่งมันสามารถสร้างรูปภาพได้เลยทันทีนะครับนี่ผมให้มันสร้างรูปภาพแมวสั้นๆแบบนี้เลยนะครับแมวกำลังยิ้มตอนนี้มันก็จะไปเชื่อมต่อกับตัว Gemini Nano Banana เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะทำการ generate รูปภาพออกมาสักครู่หนึ่งนี่เรียบร้อยรูปมันก็มาแล้วนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดรูปภาพตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะโอเค use case ถัดมาก็คือผมจะทำการ convert ตัววิดีโอให้เป็นตัว audio นะครับซึ่งตัวนี้มันจะใช้งานร่วมกับตัว FFmpeg นะครับเป็นลิบที่ใช้งานร่วมกับตัวไฟล์วิดีโอนะครับผมได้เตรียมวิดีโอคลิปไว้แล้วนะครับเป็นคลิปตัวนี้นะครับผมก็ทำการคัดลอกพาร์ทของมันมาเลยนะ copy as part ซึ่งสามารถเมนชั่นตัวพาร์ทได้โดยการกด add นะครับแล้วก็วางด้วยพาร์ทไปเลยนะครับทีนี้ผมจะทำการ convert เป็นตัว mp3 นะครับผ่านตัว anti-gravity ตัวนี้ได้เลยปุ๊บสังเกตได้ว่ามันก็จะมีการถามนะครับว่าใช้งานคอมมานด์นี้ได้ไหมนะครับโอเคก็เลือก yes away this time ไปเลยนะครับ submit อันนี้ผมเปิดมาเปรียบเทียบนี่เราก็จะได้ไฟล์ mp3 มาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะมันก็เหลือเป็น0 ใบอยู่เดี๋ยวรอมันทำงานให้เสร็จก่อนนี่เราสามารถคลิกแล้วก็มาดูว่าในเทอร์มินอลมันกำลังทำอะไรอยู่ได้นะครับก็เหมือนจะเสร็จเลยนะนี่ก็ได้แล้วลองเปิดมาดูไมครอนเทคโนโลยีบริษัทนี้โอเคนะต่อมา use case ถัดไปนะครับผมจะให้มันทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับซึ่งผมก็เตรียมข้อมูลไว้ได้แหละเป็นไฟล์ CSV นะครับผมเป็น Shopee Dataset ตัวนี้นะครับผมก็เมนชั่นเหมือนเดิมเลยนะครับมันก็จะมีข้อมูลหลากหลายนะครับซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากตัว Kangol นะครับจากคุณคนนี้เฉียงหายอ่านยากนะครับภาษาจีนภาษาสิงคโปร์ไม่แน่ใจมันก็จะมีหลายๆไฟล์นะครับรวมกันซึ่งถ้าคนมาอ่านเนี่ยมันก็ยากอยู่นะเพราะมันจะเป็นการเชื่อมโดยการใช้คีย์นะครับ unique key โอเคก็เมนชั่นข้อมูลเข้ามาก่อนผมก็จะให้มันทำการอ่านไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็บอกมาว่าโปรดักอะไรที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับลอง enter ไปดูก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็
มันจะขออนุญาตให้เรายินยอมให้มันอ่านไฟล์ตำแหน่งนี้นะครับก็กด yes ไปได้เลยขออนุญาตให้มันรันตัวนี้นะครับ A few moments later. เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันก็จะบอกว่า15อย่างที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับก็จะเป็นทีวีไมโครเวฟสักอย่างไม่แน่ใจนะครับนี่ก็อาจจะลองไปเช็คข้อมูลจริงอีกทีหนึ่งแล้วกันเราลองไปใช้โมเดลล่าสุดแล้วกันนะครับเป็น Gemini 3.5 แบบ High ทีนี้ผมลองให้มันทำการ Visualize ตัว Statistic ตัวนี้ให้ดูนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะสร้างเป็นไฟล์ PNG มาให้เราเลยในโฟลเดอร์ตัวนี้ลองเปิดดูแล้วกันนี่โอเคค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเราจะไปเชื่อมต่อกับตัว MCP Tool กันดีกว่านะครับแน่นอนว่าถ้าเป็น AI ในยุคปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว MCP Tool นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครสนใจผมทำหัวข้อตัว MCP ก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะครับว่าอยากให้ทำ MCP เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปถัดไปนะครับผมโอเคมาดูที่ตัวของ Anti Gravity นะครับแล้วก็ไปที่ Setting จากนั้นไปที่ตัว Customization ตัวนี้นะครับนี่มันก็จะบอกว่ามี MCP Server อะไรที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องเราอยู่ได้บ้างนะครับซึ่งตัว Stitch นี้ผมก็ติดตั้งไว้ในตัวก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถกด Add MCP ตรงนี้ได้แล้วก็เลือก Add ไปได้เลยนะครับว่าอยากได้ MCP ตัวไหนมาใช้งานอาจจะเป็นตัว Chrome Dev Tool ตัวนี้ก็ได้นะครับ A few moments later. ก็ทำการติ๊กเปิดไปแบบนี้นะครับเพื่อทำการใช้งานมันก็จะมีทูลต่างๆที่ใช้งานได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองพร้อมให้มันเปิด YouTube โดยใช้ Chrome Dev Tool อันนี้เลยนะครับนี่มันก็จะขออนุญาตการใช้งานตัว MCP Tool ผมขอallow ไปตลอดเลยแล้วกันสำหรับเซสชันนี้มันก็จะนี่ดิ่งตัว Chrome ขึ้นมาละถัดมาปุ๊บเปิดไว้ด้านข้างนี่มันก็เปิด YouTube ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีการแคปรูปภาพขึ้นมาด้วยฟิลปุ๊บนี่ก็มีการเซิร์ชเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เปิดคลิปแรกขึ้นมาแล้ว If email feels like work, โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ MCP ก็ต่อมานะครับวิธีการเช็ค usage การใช้งานนะครับก็ให้คุณมาที่ตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับ setting ปุ๊บแล้วก็ไปที่โมเดลตัวนี้ได้เลยนะครับนี่มันก็จะบอกว่าเราใช้โมเดลตัวไหนไปเท่าไหร่ได้บ้างแล้วก็จะ refresh ในอีกกี่วันนะครับตอนนี้ผมแยกใช้นะครับเป็นตัว Gemini 3.5 กับ 3.1 เมื่อกี้ก็เกือบจะครึ่งหนึ่งละแต่ตัวคอร์สกับตัว GPT ยังใช้งานได้เต็มพิกัดอยู่นะครับโอเคก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เช่นเคยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกจะเป็นการขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับผม You made me realize what I've been waiting for. It's you.